มาถึงฐานสุริยะนะครับตอนนี้พวกเราจอดนะครับเพื่อพักผ่อนนี่ครับบาจาเจสซี่อูมาถึงแล้วนะครับสุริยะพี่หน่อย US นะครับกำลังลงเล่นน้ำตอนนี้เนี่ยต้องทิ้งรถป๋าเลยทิ้งรถไปบ้านป๋าหมดเลยอาจารย์เมย์นะครับพี่ไก่อาจารย์หนุ่มนะกำลังต้มกาแฟครับนกตุ้งเรียง โอ้โหไอาหารเที่ยงเราเดี๋ยวใครเอาไปคัดเลยมันไม่มีหัวป๊อกแป๊กเหรอมีมันเป็นหัวกดไม่ใช่เหรอใช่ท็อปไปถึงแล้วนะครับแม่น้ำสุริยะสวยงามมาก